แมวน้ำอังกฤษล่าโลมาสัญญาณอันตรายต่อมนุษย์แมวน้ำในสหราชอาณาจักรกำลังเปลี่ยนเมนูเป็นโลมาและพอพอยส์สร้างความกังวลว่ามนุษย์อาจเป็นเป้าหมายรายต่อไปมีรายงานซากโลมาถูกฉีกขาดในเวลส์และโลมาถูกแมวน้ำจับในทะเลไอริชแสดงว่าพฤติกรรมนี้แพร่หลายขึ้นแมวน้ำเทาตัวใหญ่เรียนรู้พฤติกรรมนี้จากความชอบไขมันและประชากรที่เพิ่มขึ้นของทั้งสองชนิดพวกมันมักโจมตีโลมาอ่อนแอในน้ำตื้นแม้แมวน้ำสังหารมนุษย์มีเพียงกรณีเดียวคริสตี้บราวน์โดยแมวน้ำเสือดาวแต่แมวน้ำแคลิฟอร์เนียที่ได้รับพิษสาหร่ายเคยทำร้ายนักโต้คลื่นเจลาเมนโดล่า